ว่าเพชรเด้อตอนนี้แมนเฮียนอยู่ม.7แล้วมาจากโรงเรียนลาววิทยากะสิมาห้องเพลงที่มีชื่อว่า Words of a Better ของ Billie Eilish นะเจ้าเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะดังเกิดค่ะภายห้องได้กะห้องเป็นนำกันเด้อขอบใจเสียงหวานพอเนาะแต่งตัวยังหวานอีกว้าวโดยเมื่อนี้เขาอาจจะเอาเพลงมาหน่อยเกินไปนะเพราะว่าเขามีอาการเจ็บคอแต่ก็เลือกที่จะขึ้นมาห้องในโซนนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ก็คือขึ้นห้องเพลงแล้วก็มีหลายๆคนมาฟังแบบนี้ตลอดเลยขอบใจหลายทุกคนที่หับชมเด้อว้าวขนาดมีอาการเจ็บคอยังเสียงหวานปานนี้ถ้าบ่เจ็บคอจะสิหวานปานใดเนาะปลาขนมตาลเป็นหวานกว่าน้ำตาลจ้า